ของผมแล้วครับจะรอดไหมเอคิงเจอ Pocket Queen จะเข้าเมนอีเวนต์เป็นคนที่2หรือไม่ครับวันนี้ครับก็จะมาถึงคิวของผมแล้วครับเมนอีเวนต์ไฟ4นะครับเมื่อวานแซมรอดไปได้แล้วแต่ผมเนี่ยตอนนี้ตื่นเต้นมากๆเลยไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงเนี่ยคือแบบกลัวเล่นแบบคือแบบแค่เบสก็แบบแขนสั่นขาสั่นแล้วเลยต้องใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวกพยายามหลบไว้แล้วก็ของผมครับก็จะลงช่วงเลเวล6นะครับมีประมาณ66บิ๊กไบค์ครับก็คิดว่าจะเล่นประมาณนี้ไม่อยากเล่นดีมากๆโซนของนิวตอนเย็นครับเป็นเมนอีเวนต์ไฟดีจะทำให้เต็มที่ผมว่าพี่ต้องรีบไปแล้วตื่นเต้นงั้นเดี๋ยวไปดูกันบนโต๊ะว่าจะรอดไหมรอดอยู่แล้วแม่ตื่นเต้นไปอันนี้นะครับเข้ามานั่งแป๊บหนึ่งครับก็มี Queen Jack Suited คุณป้าคนนี้ครับที่ใส่หมวกนี่น่ารักมากชวนผมคุยทั้งวันแล้วคนเขาใส่ผมด้วยเขาเปิดมาครับ2 Big Buy ผม Snap คอนี่เพิ่งออกมานั่งแล้วมี Queen Jack Suited ผมคิดว่าต้องขอตามเลยนะพี่คนนี้เขาคิดนิดนึงครับแล้วก็หมอบไปคนอื่นหมอบนะครับพี่ฝรั่งคนนี้หมอบถึงพี่ผู้ชายนี้เขาดูแบบเข้มขรึมมากเลยดูมีประสบการณ์มากเลยแต่เขาก็หมอบไปนะครับแล้วก็นั่งเล่นเกมต่อเล่นทั้งโป๊กเกอร์แล้วก็เล่นทั้งเกมในมือถือเลยนะครับแล้วก็สมอลไมค์บิ๊กไบค์ครับหมอบไปทุกคนก็เหลือแต่ผมกับคุณป้าที่นั่งด้านข้างบอร์ดเปิดมาเป็น A King 4ผมมี Backdoor State นะครับเขาเช็คเทิร์นต่อมาเป็น8ทีนี้ผมก็ยังมี Backdoor State อยู่แต่ว่ามันเหลือที่ริเวอร์เนี่ยอีกแค่4ใบก็คือ4ใบใช่ไหมครับแล้วคุณป้านี่เขาเบสมา 5,300 ก็ประมาณ 5.3 บิ๊กไบค์เนี่ยผมก็คิดแป๊บนึงครับแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าที่จะต้องจ่าย 5.3 บิ๊กไบค์เพื่อไปลุ้น10แค่4เอาผมก็นั่งคิดแป๊บนึงครับแล้วก็หมอบไปครับตามสื่อรู้สึกว่าตัวเองเล่นไคมากเกินไปแล้วก็ไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่แต่คิดว่าตอนนี้เริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้วจะพยายามปรับเล่นแบบเริ่มแบบคอมากขึ้นทีเบสมากขึ้นได้ครับเดี๋ยวเจอกันเบสสำหรับแพนนี้นะครับ Queen Jack Suited นะครับผมก็คิดว่าผมต้องคอไปเล่นตามปกติแหละครับแล้วก็ไปลุ้นสเตทดอแต่ทีเนี้ยมันไม่ติดแล้วราคาที่ต้องจ่ายเนี่ยมันเยอะเกินไปก็คิดไม่คุ้มสุดท้ายต้องหมอบครับก็ตามนั้นเลยครับคือแฮนเนี่ยมันถ้าเรามีแบบ30-35นะเราall in ใส่ได้เลยนะ UTG ก็จะพอด้วย A King อะไรเงี้ยแล้วเราก็ฟลิปคือจริงๆจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่ผมรัน GTO มา Queen Jack ส่วนมากแจมใส่แต่โอเคตอนนี้เราดีฟมากเราคงไม่แจมหรอกเราคอครับแล้วฟลอปเปิดมาเป็น A King 4คือเข้าเรนเขาเลยอะแล้วเรามีกัตช็อตแบ็กดอร์ฟัดใหญ่มากUTG เช็คครับตัวนี้ผมชอบที่เช็คฟลอปนะเพราะว่าเรา respect เรนของ UTG เขามี A King เขาก็เช็คเขามีคู่ A เขาก็เช็คเขามีคู่ King เขาก็เช็คบอร์ดแบบได้มากอะยังไงแฮนด์นี้เขา 100% เช็คอยู่แล้วครับเราก็เช็คเหมือนกันเพราะเรา equity ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับเทิร์นเป็น8คลับก็เป็นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทิศเราเลย UTG bet 4เราเหลือแค่กัตช็อตอะเรา4เอาท์อะเราคงไม่ได้ทำท่ายากนะครับแล้วเราก็ไม่ดีพอที่จะแบบกินแบบคุ้มขนาดนั้นแล้วเขาจะจ่ายด้วยอะไรคือถ้าสมมุติเขามีแบบไม่ได้เป็นคู่ A คู่ King A King เนี้ยเราแทบจะไม่ได้เลยสมมติเป็น A Jack เนี้ยก็แล้วเราจะไปเอา value river over bet มันเหนื่อยเกินนะครับคือผมว่าซื้อไม่คุ้มผมชอบหมอบตรงนี้มากกว่าครับผมถือ Pocket 6นะครับอยู่ตำแหน่ง Cut Off ทุกคนหมอบหมดเลยครับถึงผมก็เปิดไปที่2 Big Buy ครับ Pocket 6ผมว่าเปิดได้อยู่แล้วเสร็จปุ๊บก็มีพี่คนนี้ครับคอมาสาบปุ่มนะครับSmall Buyคลิปแป๊บนึงครับแล้วก็คอ2 Big Buy ครับก็โคเทปครับตามสูตร
ดูบอร์ดนะครับพอเปิดมาเป็น4แจ็ค10นะครับสมอลบายเช็คครับบิ๊กบายเช็คครับส่วนผมเลือกที่จะซีเบสต่อนะครับเพราะผมคิดว่าผมเล่นเป็น10หรือแจ็คได้ก็เลยพยายามที่จะซีเบสต่อไปอีกรอบนึงก่อนลองดูครับว่าเป็นไงบ้างบอททอนคอครับแล้วก็บิ๊กบายคอตามผมมาเขาอาจจะติดอะไรสักอย่างนะครับทีนี้เทิร์นตกมาเป็น3ครับมีฝัดดอหัวใจนะบิ๊กบายเช็คครับผมยังครับผมคิดแป๊บนึงครับแล้วก็เลือกที่ยิงต่อตรงนี้อีกทีหนึ่งครับเป็นดับเบิลบาร์เรลนะครับยิงต่อไป 5,000 ยิงแรงหน่อยเพื่อให้เขาหมอบไปผมพรีเซนต์ตัวเองว่าเป็น10มีแจ็คแน่นอนนะหากให้คนอื่นรู้ไปเลยครับว่ามี10มีแจ็คแน่ๆแล้วก็เลือกที่จะเบสตรงนี้ไปสุดท้ายฝรั่งคนนี้ครับเขาคิดนานมากครับผมคิดว่าเขาอาจจะมีคู่4หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เขาก็โฟไปครับก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมไปครับก็เลยเทคพอร์ตนี้มาได้ครับก็สำหรับแพนนี้นะครับ Pocket 6ของผมก็รู้สึกว่าผมอยู่ตำแหน่งคัทออฟใช่ไหมแล้วไม่มีใครเปิดเลยผมเปิดได้นะครับผมคิดว่าผมเปิดได้ก็เลยเปิดไปเสร็จปุ๊บมีปุ่ม Small Buy Big Buy Call มานะครับ3คนรวมผมเป็น4ใช่ไหมครับทีนี้บอร์ดตกมาเป็น4จาก10ผมเลยพรีเซนต์เบสต่อนะครับเพื่อพรีเซนต์ตัวเองว่าตัวผมเนี่ยมีแจ็คมี10ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ยิงต่อเสร็จปุ๊บเทิร์นตกมาเป็น3ใช่ไหมครับมีฝัดดอผมก็พรีเซนต์ต่อเนี่ยว่าผมยังมีแจ็คมี10อยู่ก็ยิงต่อแล้วครับแล้วก็ลุ้นให้เขาหมอบสุดท้ายเขาหมอบไปก็เป็นโชคดีของผมไปนะครับก็เลยเทคพอร์ตนี้มาได้แฮนด์นี้เป็นแฮนด์ที่หลายๆคนชอบไม่เข้าใจจุดนี้ผมจะเล่าให้ฟังคือพี่นัทโอเพนเรสมาก่อนแล้วก็มีโดนคอมาทั้งวงเลยเป็นบอททอนคอ small buy big buy คอมาหมดนะครับก็หลายเวเลยฟลอปเปิดมาเป็น4แจ็ค10 all check หมดพี่นัทเบสก่อนคือจุดนี้จะเล่าให้ฟังว่าคอมาหลายเวหมายความว่าไพ่สมมติเนี่ย4เวใช่ปะก็มี8ใบที่มาสู้เรา8ใบคือมันต้องติดแพร10แพรแจ็คแพรอะไรบ้างสักอย่างแล้วพี่นัทเลือกเบสก่อนโดนคอหมายความว่าคนที่คอพี่นัทได้เขาคัดมาในระดับหนึ่งแล้วเบสใส่4เวตรงนี้ผมไม่ค่อยชอบที่จะบลัฟหลายเวนะครับคือถ้าเราบลัฟหลายเวเราไม่ควรบลัฟแอร์เราควรบลัฟเป็นแบบมอนสเตอร์ดอหรือแบบรอยใหญ่เช่นคิงควีนแบบแบ็กดอร์ฟลัดอันเนี้ยผมอาจจะเบสแทนนี้นะแต่หรืออาจจะเช็คบางครั้งด้วยซ้ำแต่ถ้าเป็นแบบแอร์แบบคู่3คู่4คู่5 6อะไรเงี้ยเหนื่อยไปหน่อยครับคือเลือกที่จะเช็คเล่นง่ายกว่าโอเคไม่เป็นไรเบสไปละเทิร์น3 BB เช็คพี่นัทเลือกที่จะเบสใส่อีก3คนอีกคือจุดนี้ผมอาจจะไม่ค่อยชอบเลยเพราะว่าส่วนมากไพ่ที่คอต่อไปได้คือไพ่ที่ดีกว่าแล้วเราโอกาสแซงของเราคือแค่2เอาแล้วเผลอๆ2เอาเราอาจจะยังไม่เวิร์กเลยก็ได้คือตรงนี้เหนื่อยไปนิดนึงครับคือจริงๆหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่า Open Race ทุกครั้งต้องเบสนะถ้าหลายเวบางทีเราเช็คเพื่อรอแฮนด์อื่นหรือว่ารอแฮนด์ที่มี equity มากกว่านี้ดีกว่าครับถึงแฮนด์นี้ครับผมถือ A King Suited นะครับอยู่ที่ไฮแจ็คข้าวหลามตัดนะทุกคนหมอบหมดเลยครับพอมาถึงผมนะครับก็เลือกที่จะเปิดไปครับนับชิปยังงงๆอยู่เปิดไปที่ 2.5 นะครับ 2.5 บิ๊กบาย 2,500ที่คนนี้ครับนี่เขาคอตามมาผมหมอบนะครับสมอลบายที่ฝรั่งคนนี้ก็หมอบบิ๊กบายครับคนนี้คอมานะครับเอคิงซูดยังไงก็ต้องเปิดอยู่แล้วครับพร้อมหมดอยู่แล้วครับพรีเมียมแฮนด์สักขนาดนี้ดูฟอบไหมครับฟอบเปิดมาเป็น4 7 8มีแบ็คดอร์ฝัดนะครับแต่ว่าบอร์ดนี่มันคอมพิวสเตทเรียบร้อยแล้วทีนี้ผมต้องเช็คครับนี่พี่คนนี้ครับเบสมาครับ 5,000 ก็คือ5บิ๊กบายนะรู้สึกว่าแรงมากก็อาจจะมี5-6ซูเต็ดหรออะไรอย่างนี้ครับบิ๊กบายคอผมมี2 over มี King A ใช่ไหมครับก็เลยลองคอไปดูอีกทีหนึ่งมีแบ็คดอร์ฝัดด้วยมาลุ้นว่าให้ใบที่เทิร์นเนี่ยเป็นข้าวหลามตัดคอมาครับ3คนเปิดมาเป็น3หัวใจนะครับแบ็คดอร์ฝัดก็ไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่ามันคอมพิวฝัดคอมพิวสเตทขนาดนี้แล้วก็ลุ้นยากมากครับ A ตก King ตกที่ริเวอร์ผมยังรู้สึกว่าตัวเองเล่นยากเลยคัตออฟเบสนะครับวันที่ 8,500 8.5 บิ๊กบายหมอบครับผมก็นั่งคิดแป๊บนึงครับแล้วก็คิดกันถี่ถ้วนแล้วว่ายากครับไปไม่ไหวก็เลยต้องหมอบไปครับตามสูตร A King Suited ไพ่พรีเมียมแฮนด์สำหรับแฮนด์นี้ครับก็ถือ A King Suited ใช่ไหมผมหวังเลยว่าจะต้องกินเต็มแน่นอนเพราะไพ่พรีเมียมขนาดนี้ใช่ไหมครับแต่พอเปิดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยบอร์ดมันแบบเป็นตัวเลขหมดเลยแล้วมันคอมพิวสเตทด้วย
แล้วผมก็เล่นยากมีแค่แบ็คดอร์ฟัดพอลองคอไปดูปุ๊บที่เทิร์นยังไม่ใช่แบบตัวที่ผมต้องการอย่างเงี้ยก็เลยต้องหมอบไปนะครับเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยครับเสียดายครับตามนั้นครับแฮนด์นี้เป็นแฮนด์ที่ถือ A King Suit นะครับก็ Open Race มาจาก Hijack โดน Cut Off Call Big Blind Call คือเขาก็ดีเฟนต์กันมาเต็มที่เลยฟลอปเป็นตัวเลขหมดตรงนี้คือไม่เข้าเรนเรานะครับเข้าเลน Big Blind ก็ Flop Big Blind เช็คเราต้องเช็คครับตรงนี้เช็คเพราะว่าเรามีแบบ 2 over backdoor flush ด้วยเรามี equity พอที่จะเล่นต่อแต่เราไม่อยากเบสแล้วโดนเวสใส่เราเล่นต่อไม่ได้นะครับเราก็เช็คถูกแล้วแล้วก็ cut off bet Big Blind call จุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างเหนื่อยนะเพราะว่า Big Blind เนี่ย call ได้อะแปลว่าเขามีนัดหรือเปล่าไม่รู้แฮนด์นี้หรือเขามี two pair หรือมีแบบเรา drawing dead แทบจะ drawing dead เลยถ้าไม่ใช่ backdoor flush มาค่อนข้างเหนื่อยครับตรงนี้แต่เรามี equity อะเราเข้าใจคือมัน 50-50 เลยอะเราต้องดูข้างหลังอะ behind ว่าเยอะพอที่จะเล่นต่อแล้วไปลุ้นอะไรต่อหรือเปล่านะครับโอเคตรงนี้พี่นัทเลือกที่จะคอเทิร์นเป็น3นะครับยิ่งไม่เข้าเราเข้าไปใหญ่เลยตัวเลขหมดเลยเช็คcut off bet ต่ออีกทีหนึ่งเขาbetได้เนี่ยเราต้องยอมแล้วคือแบบบอร์ดคือคนละทิศกับเราเลยนะครับคือยกเว้นว่าตรงนี้จะเป็นตัวฝัดดอเราสมมุติเป็นตัวฝัดดอเราข้างหลังอีกฝ่ายมีเยอะพอเราใช้สูตรคำนวณเลยครับซื้อฝัด1จ่าย4จ่ายปุ๊บถ้าเรากินเต็มได้คุ้มเผื่อเขามีเซตหรือสเตทอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่เหมาะให้เรานะครับคือแต่จุดนี้คือมันคนละทิศเราก็ต้องยอมไปแฮนด์ต่อมาครับถือ A King of Suit นะคันนี้แต่ว่าอยู่ MP คือแฮนด์ติดกันเลยมี A King และอันนี้ผมเบสไปที่ 2,000 นะครับก็คือ2 Big Blind มีโลแจ็คครับคอมา 2,000 ใช่ไหมพี่ผู้หญิงคนนี้พี่ผู้ชายคนนี้ครับนึกแป๊บนึงครับแล้วก็ผมก็เฮ้ยไปหยิบเช็คน้ำเงินว่ะ T bet นะครับใส่ผมที่ 10,000 4 เท่านะครับ4 เท่าจาก 2,000 ใช่ไหมครับมาถึงคนนี้ครับall in ใส่ผมครับ 55,000 จากปุ่มนะครับโอ้โหผมนี่คิดหนักเลยว่าคืออะไรสมอลบายบิ๊กบายที่เหลือหมอบหมดนะครับพอมาถึงผมก็แบบไม่ไหวแล้วอ่ะคือผมยังไม่ได้อะไรเลยและ A King อีกแล้วอ่ะก็เลยนั่งคิดแป๊บนึงนะครับแล้วเรียกว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องลุยกับเขาสักทีหนึ่งนะครับพอครับ all in ไปเหมือนกันเรียบร้อย all in มาครับคนอื่นพี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชายที่ทีเวสผมครับก็นั่งคิดมันแล้วก็หมอบทั้งคู่เปิดมาเขามี Pocket Queen ผมมี A King of Suit นะครับก็หวังว่าจะ A หรือ King นะครับมาฟลิปกันบอร์ดเปิดมาครับฟอบเป็น99โอ้โหผมลุ้น A King เรียบร้อย6ตกที่เทิร์น5ตกที่ River ตามสูตรครับ A King เรียบร้อยครับ A King เจอ Pocket Queen ฟลิปกันนิดหน่อยแต่เรียบร้อยตกภาพรวมนะครับครั้งนี้ก็ตามนั้นเลยครับได้แค่ตาเดียวครับ Pocket 6ที่เหลือก็คือไม่มีไพ่เล่นเลยนะครับมี A King 2 ตาก็บอร์ดไม่ติดเลยครับก็ตามนั้นครับครั้งนี้ก็ตกรอบก็ได้ประสบการณ์อะไรนิดหน่อยครับกลับบ้านไปครั้งหน้านะครับก็ถ้ามีโอกาสอีกก็หวังว่าตัวเองจะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้อันดับดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ศึกษามากขึ้นหวังว่าครั้งหน้าจะ ITM นะครับก็เจอกันครับครั้งหน้าพี่นัทได้ A King บ่อยมากโอเคพี่นัทOpen Race มานะครับโดนโลแจ็คคอแล้วก็ไฮแจ็คทรีเบทบอททอนออลอินคือจะบอกว่าแอคชั่นมันสตรองกันมากๆเลยนะครับคือเห็นแบบเนี้ยคือคนที่เขาทรีเบทมาเขาโคทรีเบทคือเหมือนกับมาจากไหนไม่รู้ทรีเบทนะก็จะไพ่เขาใหญ่มากๆแล้วยิ่งบอททอนมาจากไหนไม่รู้มาออลอินเนี่ยไพ่โคตรใหญ่เลยแต่ตัดกลับมาที่เราคือเรามี A King อ่ะจุดนี้เราโอกาสหมอบเราน้อยมากๆนะครับคือยกเว้นแบบจะมีอีกขานึงมาทำอะไรแต่แบบมัน A King อ่ะเราบล็อกคู่ A บล็อกคู่ King นะครับแล้วถ้าสมมติเจอแฮนด์คู่แจ็คคู่ Queen ส่วนมากก็ฟลิปนะครับจุดนี้เราจะไม่ค่อยหมอบ A King บ่อยขนาดนั้นนะครับคือเรียกได้ว่าถ้าเป็นผมก็ไม่หมอบ A King เลยเล่น 100% เลยแต่ยกเว้นมันจะมีท่าแปลกกว่านี้คือมีคนแบบออินมาอีกคนหนึ่งเนี้ย A King อาจจะได้คิดละแต่ตอนนี้เราแทบไม่ต้องคิดเลยครับก็เราก็ออินสวนไปครับแล้วก็นี่พี่นัทก็น่าจะเล่นถูกเพราะว่าแฮนด์นี้ก็ออินสวนไปเจอคู่ Queen นะครับเป็นฟลิป 50-50 แต่อย่าลืมว่าทุกครั้งที่เราฟลิปแบบนี้มันมีเดดมันนี่ตรงกลางของแบบไฮแจ็คหรือคนอื่นอะไรเงี้ยที่มีที่แบบเปิดมาทรีเบทอะไรเงี้ยเรากวาดเรียบเลยหมายความว่าเราฟลิป equity 50-50 จากสิ่งที่เราได้มาเราได้แบบ 65% ของสิ่งที่เราเบสไปมันคุ้มไงมันจ่าย1แทนที่จะได้2ใช่ป่ะเราได้2จุดกว่ามันคุ้มไงในการฟลิปนะครับจุดนี้ A King เล่นแบบนี้ผมว่าผมชื่นชอบในการเล่นแบบนี้ A King เล่นเต็มเราเหลืออีก1คนตอนนี้เข้า1ไม่เข้า1แล้วเหลือข้อสุดท้ายของเราครับแล้วเราจะต้องมาดูกันว่าพี่นิวของเราจะเข้าไปหรือเปล่านักจดแฮนด์มืออาชีพต้องดูกันว่าจะเอาไป improve ชนะแฮนด์ทัวร์นาเมนต์นี้ได้หรือเปล่าไปครับโอเคครับไปเดี๋ยวคนสุดท้าย
ครับก็แฮนด์นี้ผมเพิ่งเข้ามานั่งนะครับ อยู่ UTG บวก1มี Ajax Suit ก็มองดูบายนิดนึง แล้วก็เปิดไป2 Big Buy ครับ 1,200 แล้วก็คนซ้ายเนี่ย มาถึงก็รับน้องผมเลย T-Bet ไป 3,500 ก็ Ajax ที่เหลือหมอบหมด Ajax Suit ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะต้องคออยู่แล้วครับ ก็เลยคอไปปรับมาเป็น7 Jack 5 ผมติดท็อปแพร์ท็อปพิกเกอร์คราวนี้ก็เช็คเพื่อให้เขาเบสแต่ว่าเขาเช็คแบ็กเหมือนกันเทิร์นเป็น 9 ทีนี้ผมมันคอมพิวต์ฝัดผมก็เลยคิดอยู่ว่าควรเบสดีไหมแต่ผมเช็คไปจริงๆตรงนี้ผมถ้ามาคิดอีกทีนึงอาจจะต้องเบสหน่อยแล้วคราวนี้เขาเบสมาประมาณ1/3ของพอร์ตเพื่อผมว่าเขาเบสเพื่อที่จะเช็คยอมที่ริเวอร์แต่ผมก็คอไปครับแล้วก็ดูไพ่ริเวอร์ทีว่าเป็นวันการ์ดฝัดหรือเปล่าริเวอร์ตก8มาตรงนี้ผมก็คิดว่าต้องเช็คเพื่อให้เขาเบสอีกรอบแต่ว่าเขาเช็คแบ็คเหมือนกันก็เลยโชว์ Ajax ไปแล้วเขาก็เหมาะครับผมคิดว่าผมอาจจะเล่นไทป์ไปนิดนึงเพราะว่าถ้ามาคิดดีๆแล้วอ่ะผมอาจจะต้องเบสเทิร์นเพื่อเรียก value จากฝัดดอแต่ว่าผมไม่อยากโดนเลสที่เทิร์นแล้วก็ที่ริเวอร์มันจะทำให้เราเล่นยากด้วยความที่เพิ่งเข้ามานั่งด้วยก็เลยอาจจะทำให้ไม่กล้าเล่นไปนิดนึงพี่นิวถือ Ajax Suit นะครับเปิดปกติแล้วโดนฟรีเบสแล้วพี่นิวก็ขอนะครับฟลอปเปิดมาเป็นแจ็ค75คือตรงนี้เราโดนฟรีเบสไงคือถ้าเราไม่โดนฟรีเบสเราลีดต่ออยู่แล้วไงเพราะไพ่เราเป็นแบบท็อปแพร์ท็อปคิกถูกไหมครับแต่ประเด็นคือเราโดนฟรีเบสเราเช็คถูกแล้วผมชอบเช็คให้เขาเล่นมากกว่าแล้วเทิร์นมาเป็น9นะครับเช็คอีกทีหนึ่งตรงนี้คือลองคิดกลับกันคือถ้าสมมติเราถือเป็นบลัฟอะเราจะยกตัวอย่างเช่น King Queen หรืออะไรประมาณนี้หรือแบบดอกจิกใบเดียวอะเราจะเลือกเล่นยังไงเราจะน่าจะเลือกเบสถูกไหมครับตรงนี้ผมว่าอาจจะต้องมีไพ่ value ไปเบสเหมือนกันแต่โอเคผมว่าเราไม่มีคลับเราจะเลือกเช็คบ้างก็ได้นะแต่โอเคถ้าเช็คแล้วเขาเบสมาเราคิดต่อว่าเราจะทำยังไงเราก็น่าจะเรสกลับไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าเราไม่มีดอกจิกจุดนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราเลือกลีดไปเลยในไซส์ที่เราอยากได้อะดีกว่าแล้วก็วิเวอร์ตกมาเป็น8นะครับคือเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นแบบเวทมากๆอ่ะวันการ์สเตทอ่ะเราเลือกที่เช็คถูกแล้วถ้าเขาเบสอาจจะแบบกั้นใจคอทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะเบสด้วยอะไรถูกป่ะมันก็ยากเหมือนกันเขาเช็คนะครับก็เป็นโชว์ดาวชนะไปแทนต่อมาครับผมถึงKing Queen of Suit อยู่ที่ตำแหน่ง UTG บวก1ครับก็ Open Race ไปครับที่ 1,200 ครับมีวัตทอนคอมาคนหนึ่งครับวัตทอนคนนี้ผมมองว่าเขาชอบดื้อคอแล้วก็ไปโอเวอร์บัฟที่ริเวอร์บ่อยครับก็อาจจะเล่นกับคนนี้ด้วยยากสักนิดนึงฟอร์เปิดมาเป็น5 แจ็ค 2ครับมีฝัดดอตรงนี้ผมคิดอยู่ว่าถ้าจะเล่นใหญ่กับคนนี้อาจจะต้องเบสฟอร์เบสเทิร์นแต่ถ้ายังดื้อคอเขายังดื้อคออยู่ผมคิดว่าอาจจะทำให้ผมเสียสแต็กเยอะผมก็เลยเช็คไปแล้วเขาก็เบสมา 1,100 ผมยังมี 2 over แล้วก็มี backdoor ฝัด backdoor spade ครับก็เลยคอตามไปก่อนทีหนึ่งไปดูที่เทิร์นครับแต่ว่าเทิร์นออกมาเป็น4ก็ยังไม่เข้าเราถึงจุดนี้ผมคิดว่าอาจจะต้องเช็คยอมละ
ถ้าเขาเบสมาอีกผมต้องโฟละก็เช็คไปครับแล้วเขาก็เบสมาต่อ 3,100 ผมก็คิดไว้แล้วแหละว่าต้องโฟแน่นอนแต่ก็ไม่อยากรีบโฟไปหน่อยก็ทำเป็นคิดสักนิดนึงแล้วก็ทิ้งไพ่ไปก็สำหรับแพนนี้นะครับปกติแล้วผมจะซีเบสต่อที่ฟอกแต่พอดีเห็นว่าผู้เล่นคนนี้เขาดื้อคอบ่อยมีหลายครั้งที่เขาคอฟอบคอเทิร์นแล้วไปบัฟที่ริเวอร์พอโชว์ดาวออกมาเป็นแอร์บัฟทั้ง2 ครั้งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับบอร์ดเลยทำให้ผมคิดว่าผมบัฟคนนี้ยากมากถ้าจะบัฟให้ผ่านอาจจะต้องเบสฟอบเบสเทิร์นแล้วอาจจะถึงขั้นต้องโอเวอร์เพย์ออลอินที่ริเวอร์ซึ่งถ้าทำแบบนั้นไปผมอาจจะตกที่นั่งลำบากเพราะผมสแต็กผมอาจจะเหลือไม่ถึง10บิ๊กบายซึ่งทำให้ผมตัดสินใจเช็คที่ฟอบแล้วไปยอมที่เทิร์นแทนครับก็ถือว่าเป็นแอคชั่นที่ไม่ดีสำหรับแพนนี้ครับพี่นิวเปิด UTG แล้วก็โดนคอจากบัตทอนนะครับฟลอปเปิดมาเป็น5แจ็ค2ตรงนี้เราไม่ติดอะไรพี่นิวเลือกเช็คผมไม่ค่อยชอบเช็ค King High นะครับผมจะเช็ค A High มากกว่าเผื่อเรามีแบบเช็คแล้วเราโชว์ดาว A High แล้วชนะแต่เช็ค King High โอกาสชนะน้อยมากครับโอเคพี่นิวเช็คใช่ไหมครับเขาเบสแล้วพี่นิวคอคือจุดนี้เราไม่อยากเล่นแบบคอทั้งที่ถ้าเราเบสมันเรามีโฟร์ฟิตตี้ไงแล้วเรนตรงเนี้ยถามว่าเขามีอะไรคอได้บ้างมีแจ็ค10แจ็ค9ควีนแจ็คคิงแจ็คอะไรอย่างนี้ถูกไหมลองดูนะครับดอกคือเราบล็อกคิงแจ็คซูดเราบล็อกควีนแจ็คซูดด้วยเพราะฉะนั้นจุดนี้ผมเลือกที่จะเบสเป็นออปชันที่ดีที่สุดเลยเทิร์นตก4ครับพี่นิวเช็คเขาเบสเราต้องโฟละเพราะตอนนี้เราเป็นแค่คิงไฮอย่างที่บอกคือมันเหมือนเราพยายามจะหาจุดที่เราเข้าไปแล้วเล่นง่ายแต่ถ้าเลือกที่จะเช็คคอบางจังหวะมันเล่นยากกว่าครับก็เลยต้องโฟไปตรงนี้ก็ถ้าสมมติเราเลือกที่จะเช็คฟลอปเราโฟตรงนี้อยู่แล้วครับก็แฮนด์ต่อมาครับผมอยู่ที่ไฮแจ็คถือ King Jack Off Suit ก็มอง Open Race ไปที่ 1,600 ครับหมอบมาถึงบัตทอนคอมาคนหนึ่ง Small Buy หมอบ Big Buy ก็ Protect มาด้วยครับเป็น T-Wayฟอบเปิดมา754มีฝัดดอด้วยแล้วคือไม่ได้เข้าผมเลยก็เลยเช็คกันหมดเทิร์นเป็น7อันนี้บิ๊กบายเบสมาแล้วเพราะว่าบอร์ดเข้าเลนเขานะครับผมก็เลยต้องโฟทิ้งไปโดยรวมไพ่จะประมาณนี้ครับที่แบบพอมีไพ่เข้าไปเล่นก็จะไม่ฮิตบอร์ดกับเขาแล้วก็จะส่วนใหญ่จะอยู่ในตำแหน่งที่เอาโพซิชันด้วยทำให้เสียสแต็กไปเรื่อยๆพี่นิวถือ King Jack นะครับก็เปิดโดนคอ3คนปกติฟลอปเปิดมาเป็นตัวเลขอะไรเป็น4 5 7เรียงด้วยนะแล้วก็เช็คถูกแล้วครับเช็คถูกแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเรนอันนี้เข้าบิ๊กไลน์ถ้าเราเบสไปนะโดนเขาเรสมาเราตึงเลยอันนี้ต้องคือแทบยอมเรียกได้ว่าแทบยอมแต่จริงๆแล้วเราไม่มีดอกที่มันรันเนอร์ได้ด้วยยิ่งแบบเรียกว่าเคว้งทิ้งได้เลยแล้วก็เช็คโฟถูกต้องครับจริงๆแฮนด์นี้ก็คือเราไม่ดื้อดีแล้วนะคือแฮนด์นี้จริงๆเป็นแฮนด์ที่เราต้องไม่ดื้ออย่างนี้แหละถูกต้องแล้วครับชิปดาวมาเหลือ 30,000 จาก 40,000 ปลายข้างหน้าน่าจะเหลือ30ไม่ถึง30บิ๊กบายก็น่าจะมี strategy all in เข้ามาแล้วหวังว่าจะโชคดีก็แฮนด์ต่อมาครับรอบนี้ผมถือ A King อยู่ที่ Big Buy หมอบกันมาหมดครับจนถึงบัตทอนโอเพนมาที่ 2,200 Small Buy หมอบพอมาถึงผมตรงนี้ผมเหลือไม่ถึง20 Big Buy การเล่นที่ดีที่สุดของผมตรงนี้คิดว่าน่าจะต้อง All In ครับก็นับชิปดูสแต็กอยู่ว่ามีกี่ Big Buyก็ออินใส่เขา
แล้วเขาก็หมอบไปก็ได้พอร์ตตรงนี้มานิดนึงด้วยความที่ว่าสแต็กเหลือน้อยแล้วถ้าเกิดว่าทีเบสไปแล้วเขาคอมาแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ติดแล้วเราเอาโพซิชันอาจจะทำให้เราเล่นยากขึ้นคิดว่า all in น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วครับมีคนเบสมีคนคอมาเราถือ A King เล่นง่ายๆครับก็ยัดเลย all in ถูกต้องครับแพนนี้คืออยู่ที่บิ๊กไลน์อ่ะเราไม่มีท่าอะไรเยอะนะครับแล้วก็ถ้าไม่ได้ดีมาก all in ถูกแล้วครับก็ all in ปุ้งถูกต้องมาถึงแฮนด์นี้ครับผมถือคู่7นะครับอยู่ small buy middle position เลือกที่จะแค่คอมาเฉยๆครับก็มีแอบสงสัยนิดนึงว่าทำไมถึงเขาถึงแค่ลิ้มมาครับแต่ผมก็เหลือประมาณ 13-14 บิ๊กไบแล้วถือคู่7ก็เลยคิดว่าการตัดสินใจที่ดีที่สุดคือน่าจะ all in ไปถ้าเกิดว่าเขาลิ้มมาด้วยไพ่ที่แบบไพ่เล็กๆเขาอาจจะหมอบให้แล้วเราอาจจะขโมยพอร์ตไปได้ก็เลย all in ไปครับเขา snap call เลยด้วยคู่ A ก็ต้องลุ้นให้เป็น7แล้วตอนนี้ฟอบออกมาเป็น280ไดมอนด์ครับผมมีไดมอนด์เหมือนกันแต่ว่าเขามีไดมอนด์ A ก็ไม่ได้ช่วยอะไรต้องลุ้นให้7อย่างเดียวแล้วก็เป็นตก8หรือว่าตก10ก็ตกรอบไปจนได้ครับล่วงแล้วฮะคู่7เจอคู่ A ตามสภาพเราช็อตแล้วก็ต้องall inใส่เจอต่อเข้าไปเลยเต็มโดยรวมของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็ผมยังไม่ค่อยได้มีแฮนด์เล่นสักเท่าไหร่พอเข้าไปก็ไม่ค่อยฮิตบอร์ดกับเขารู้สึกว่าตัวเองยังไม่ค่อยกล้าเล่นด้วยเพราะว่าไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการเล่นไลฟ์ทัวร์นาเมนต์เท่าไหร่ก็ถ้ามีโอกาสหน้าก็จะตั้งใจศึกษามากขึ้นแล้วก็หวังว่าจะ ITM สักครั้งครับแพนนี้พี่นิวถือคู่7เจอมิดเดิลนะครับแค่คอนะเขาแค่คอย้ำก่อนแค่คอถัดมาถึงเราอยู่ที่ small buy นะครับบิ๊กไลน์1,200นะครับเรามีข้างหลัง 16,010 นิดๆนะแฮนนี้เราเลือกที่จะเป็นผมก็ all in เราถือคู่7อ่ะแล้วเขาแค่คอมาเขาอาจจะคอด้วยแบบ A ต่ำหรืออะไรพวกนี้ที่เขาแบบ mix คอมานะครับแล้วก็หมอบมาถึงเขาคอโชว์ดาวมาคู่ A คือแฮนนี้ผมชอบพี่ all in แบบนี้แหละถูกแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วหลายครั้งที่คนลิ้มมาเขาจะลิ้มพวก connect suit พวก A suit เนี่ยแล้วเราพอเรา all in ไปเขาจะหมอบให้เรานะครับก็เสียดายครับเจอคู่ A สวยแต่ผมชอบเล่นแบบนี้นะก็จริงๆเท่าที่เห็นแฮนก็ไม่ค่อยมีไพ่เล่นเท่าไหร่ใช่ไหมครับก็บางทีโป๊กเกอร์ก็รันแบดอย่างนี้นะครับทุกคนต้องเข้าใจว่าจริงๆมันมีทั้งรันดีรันแบดเราก็ต้องจริงๆถ้าเราจดแฮนมานั่งดูจะเห็นได้ว่าแซมแบบคู่ A King นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยไม่ต้องเสียใจไปนะครับตอนนี้ยังเหลือแซมที่ยังเข้าไปอยู่โอเคยังไงก็ตามเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อใน Day 2 นะครับกับแซม